I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. มี Pickaxe ป้าน้อง มี DLC ไอ้ซัส เอาปะล่ะผมจะได้ไม่ต้องท ไม่เป็นไร กูขอเป็นคนเดินจากมาเองทำเฮียอะไรสัก ำพยายามทำแตกสิคุณ โอ้โห รู้ เกินไปแล้ว อันเนี้ยมึงอคติของกูเกินแล้วไอ้เหี้ยแมรี่คูฟ ว่าไงคุป ขอ Pickaxe 1 อัน ไม่ หมดแล้วคุป ไม่คุยกันน่ารักจังเลยอ่ะ ธรรมดาปะวะ อี มันน่ารักกันอย่างนี้อยู่แล้วอะ เคยเห็นหรือเปล่ามา ธรรมดาอยากเป็นวัยรุ่นแสกกลางเมื่อไหร่มา ไม่เอาอ่ะไอ้เหี้ย มึงต้องเปลี่ยนกับทรงผมมึงก่อนตอนแรกอะทรงผมมึงอาไทยไปมึงกลมกิ๊กไปไอ้เหี้ย เอาไทยไหน อาไทยอะไอ้สัตว์ แปลว่าตอนนี้เครื่องของต๊อบมีอันแตกปะ มีครับ เอามาให้แม่ค่ะ20ไม่ให้ครับจนกว่าจะได้ Pickaxe งั้นแรกกันกับอันที่มันมีก็ได้เดี๋ยวแม่จะไม่ทำต๊อบ ไม่ ก็ เป็นไร ไป ครับ ท เดี๋ยวต๊อบเสียสละกระเป๋าอะไร ำ20เข้าเมืองเร็วนะเราอะ โอเคครับฮะ เข้าเมืองเร็วนะเนี่ยขยัน เข้าเมืองเร็วเหรอ โหกระเป๋าเลข20เข้าเมืองเร็วปะล่ะไอ้หนู อ๋อโอเค อุ้ยโทษครับโทษไอ้ออสกระเป๋าอะไรวะเพื่อน ทำอะไรอ่ะ กระเป๋าอะไรล่ะ มันเป็นเลือดเต็มตัว กระเป๋าอะไรแหละ รอบที่หก ทำอะไรอ่ะ ตายเหรอ มันจะไม่เทตอนนี้จะไปแล้วเหรอเก็บ ฟาร์มเร็วเนาะ กระเป๋าอะไรนะ เฮ้ยเตรียมตัวขึ้นรถนะ5 นาทีใครมี ทำ ข ไม วาน รี บ้า บ ง เท วะ จังอ่ะ ใครมีขวานบ้างวะไอ้ที่ให้มันดูแบบเราส่งแบบ ไม่เหนื่อยใช่ปะ ดูให้มันแบบเยอะๆไว้ไงมันเข้าใจไหมจะได้มีกำลังใจทำไอ้เหี้ย ไม่เหนื่อยใช่ปะสู้ แล้วให้มีเลยได้ไง คุณคอปเปอร์เต็มตัวไป3 รอบ คุณชายได้รอบเดียว อะไรกัน คุณไม่เห็นผมทำจริง ผมไม่เห็นผมจริงจัง อะไร แค่นั้นเอง ถ้าผมเอาจริงขึ้นมา ทุกคนต้องบั่นผวาเอ้ยออสขอ Pickaxe หน่อยสิ ไม่มีเลยอ่ะเหมือนอันเดียวอ่ะ โอเคเดี๋ยวกูเสียสละยืนดูพวกมึงเอง ไอ้ สู้ๆนะทุกคน เอาไปดิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูเสียสละไม่เป็นไรสู้ๆนะไอ้รอดฮัลโหลสวัสดีจะรอดไม่ใช่แล้วไอ้ซ้ำสวัสดีนี่ถ้าไม่เห็นขอบตาที่จำกันไม่ได้เลยนะไอ้เหี้ยสู้ๆเป็นกำลังใจให้พี่ก๊อตสู้ Your sentence may be unclear or hard to follow. Consider rephrasing. That's true. This is much better. You know, I didn't know my writing contained so many run-on sentences until I started using Grammarly. This paragraph may be too long. Consider starting a new one here. ๆเดี๋ยวร้อนยืนกลางร่ม ตามตลอดเลยปะเนี่ย ใช่เดี๋ยวหาไม่ทำอะไรไงเดี๋ยวเราจะยืนกลางร่มให้ไปเรื่อย ได้มา You know, affect ๆเฮ้ยไอ้หนูนี่ใครอ่ะ always does. Okay, so now we're done editing, and now it's time to check the plagiarism. มาเห็นเปล่า เกินไปหรือเปล่า ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาร้อนไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย มีถึงแล้วไหมเดี๋ยว ร้อนไหมครับ What I like more is that it's also teaching แม่ you ครับ to write. เฮ้ So ไม่เสียครับ แรงเว้ย เวอร์ว่ะ โดนเนตแรงเกิน ร้อนไหมครับร้อนไหมครับ ขอบคุณครับ ไอออนร้อนป่ะเพื่อน พี่แม่ ไม่ร้อน ค ไม่ร้อ รั น บ ไม่เป็นไร ก็เรื่องของมึงดิ ไม่มี ก็ นะ เรื่อง ค ข รั อบ งมึงดิก็เรื่องของมึงดิก็เรื่องของมึงดิ อ๋อจะเอาอะไร ยังมีเลขอะไร ดูแลตัวเองได้ 20 ครับ ออกไปดิไอหนุ่มผ้าคาดหัว เอ้าทำไมอะพี่ ล่มคันนี้มันอยู่ได้แค่2 คนเว้ยไอหนุ่ม โอ้ ไม่มีที่ว่างสำหรับ ไป เองหรอก เราอะ ไม่เป็นไรผม ไอ้ย้อยต้องกินไข่ไหมเนี่ยตอก อะไรนะ ตอกต้อง มันกลางร่มหรือเป็นทำอะไรวะเนี่ย
มาร์ตี้ทำอะไรอ่ะ กลาง มัน ร่ม ชื่อไมตรีมันชื่อไมตรี อ๋อไมตรีโอเค เออ มากลางร่มที่กลางใจเลยครับเธอ โอ้โห วันนี้ต้องฝนตกแน่ ทำไมอ่ะ ๆ แปลกๆต๊อกแปลก ก็มันไม่มีอะไรให้ทำอ่ะกลางให้คนอื่นแม่งก็ปฏิเสธกันหมด ๆ ไม่ปฏิเสธ เต็มใจครับผม นี่กูไม่เอ็นด้วยกูจุ๊บแบบเป็นลอยๆจุ๊บแบบไม่เอ็น ไม่ต้องไปบอกมันนะต๊อกสรุปไปแต่งงานเป็นไงบ้าง อะไรอะ ไปแต่งงานมาไม่ใช่เหรอ ใช่ใช่ เป็นไงบ้าง คนเยอะหรือเปล่า ไปงานแต่ง ในสรุปไปงานแต่งหรือไปแต่งงาน ก็ไปงานแต่ง ต๊อกบอก ไป แล้ งานแต่ง วว่าง าน ไปแต่งงาน ผมตกคำว่างานไปเหรอ ต๊อกบอกว่าไปงาน เอ้ยต๊อกบอกว่าไปแต่งงาน ไปงานแต่งงาน ไม่ได้พูดงานแต่งงาน ขึ้นรถ ไม่มี ขึ้นรถ ไม่มีรถครับ รถของพี่ฮานวันเวแล้วก็ไอมัด ไอออนขึ้นรถไอีเหี้ยพี่กรณ์ร้อนไหมครับพี่ ไม่ร้อนฮะ แต่ง่วง ไปซะไป พี่ เป็น ก็จะบอกนะตั้งแต่ที่หนูเจอพี่เมื่อคืนน่ะ พี่ไม่ได้นอนเลย ใช่ โอ้โห เฮ้ยเมื่อคืนเหรอ เมื่อเช้าเป เมื่อ ล่า เช้าดีกว่าตี เอ สี่ อ หรือตี ก็ ห้าไม่รู้ ตี อะ ห้าพี่ตื่นมาตอนตีห้าครึ่ง แต่ตอนนี้พี่ง่วง เพราะว่าเราขุดแบบไม่คุยเราก็เลยง่วงหนักเลย มันคุยไม่ได้พี่คุณเยอะแยะไปหมด เดี๋ยวพี่ไป ต้องถือร่มมันไม่เห็นร่มอะวางแล้วถือไม้ได้ไหม เพื่อ มันไม่เห็นร่มมันเห็นแค่ถือเหมือนกับทำ เราใช้ใจมอง จะ ดิ ถื ข้างหลังเราต้องใช้ใจมองดิ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เราไม่ใช้ใจมองก็อย่างเงี้ยแหละ เห็นแล้วครับขอโทษครับ สรุปคือทำไมถึงเข้าใจไปว่าเป็นไปแต่งงานวะนะ ต๊อกบอกว่าต๊อก เอาเห ไป รอ แต่งงา ใช่ น เหรอ ต๊อกพูดอย่างนี้เลย ใช่เหรอ ใช่แม่ก็เลยบอกว่าต๊อกจะแต่งงานจริงๆเหรอต๊อกบอกใช่ครับ ผมไปแต่งงาน งานแต่งงาน ไม่ได้พูดว่างานแต่งงานเลย งานแต่งงาน แต่ตอนไม่ ห้ามแต่งกับใครนอก ตอน จาก พูด แม่ คำว่า อะไรครับเนี่ยเอ้ยไม่ได้นะคุณผมแจ้งไปคุณล่วงเลยนะ ห่วงได้ไหมลา อะไรครับเนี่ยอะไร ห่ คว รับ งได้เวลา น่ารักอย่างนี้ไม่เหมาะสำหรับเป็นของคนคนเดียว จะบอกให้ เวอร์เกินเกินใครได้เป็นเจ้าสาวต๊อกต้องโชคดีตายเลย จริงน่าอิจฉาคนคนนั้นนะครับเนี่ย มึงไม่ปฏิเสธเลยเหรอ อ้าวเรารู้ตัวว่าเราทำได้ดีแน่นอนไงเรื่องแบบเนี้ย ทำได้ดีแน่นอนคือดูแลเขาใช่ไหม ถูกต้องครับผม อยากเป็นคนนั้น คือเป็นกระจับ ไม่มีของให้มันเล่นให้มันทำงานแล้วมันเล่นไปเรื่อยเลยต๊อกเนี่ย แต่มีความรู้สึกว่าต๊อกแต่งงานจริงๆนะแชทไม่ต้องพูด เฮ้ยอย่าอู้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  พี่ต้องไม่เคยฟังวะ อะไร เฮ้ยเจมาเลยจะฟันตัวเล็กๆปลาชมพู ไปเลยวัยรุ่นติ๊กต็อกมึงไปไกลสักตีเลยนะอย่าให้กูได้ยินเลยนะจะปากมึงอะมึงจะเล่นพวกมึงทั้งครอบครัวเข้าใจป่ะไอ้เหี้ยกูจะฆ่าล้างโคตรมึง เวอร์เกิน มึงจะไปเป็นโกในตู้ปลาใช่ไหมฮะฮะ แม่กันแล้วก็พี่กัน มึงเงียบเลยนะอย่าให้กูได้ยินคำไอ้เพลงสตรีนนี่อีกนะเพลงเหี้ยรู้เคี้ยวลิ้นที่ผายไอ้สัตว์ยิ่งมึงร้องไม่หรอกไอ้นักร้องเขาก็ร้องไม่โอเคอยู่พอฟังได้แต่มึงร้องเมื่อกี้มึงเอาลิ้นจุกปากไว้เหรอฮะไอ้เวน เฮ้ยเจมาอย่า
เรือป้องแม่เดี๋ยวโอซีเหรอไอซีเนาะร้อนปะซัมร้อนไหมสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะ รถน้องหายต่อหน้าต่อตา มึงไม่วิ่งไปไง วิ่งไปแล้วแต่ เขาบอกเตือนตั้ง5 นาทีมึงประมาทเข้าใจไหมไอ้เหี้ย เข้าใจไหม มึงมันประมาทมึงไม่อ่านเกมไอ้เหี้ยจับเวลาดิน้องสู้ๆนะทุกคนเป็นกำลังใจให้นี่เลยอย่างขยันหน่อยร้อนไหมออสการ์ร้อนไหมร้อนเปล่าเพื่อน ไอ้เช่าไปไกกาอึดอัดมันแย่งออกซิเจนหนึ่งเบน เว้ยสัตว์ตัวทีครับร้อนไหมไอ้หนู ไม่ค่ะ ไม่ขายเยอะเลย ไอ้เสือ ไอ้เหี้ย ไม่มีอะไรให้แกทำแล้วจะดูว่างว่างไงต่อมาอยู่2 วันคิดถึงหรือเปล่า ถามตัวเองดีกว่าครับผม คิดถึง บอกให้ถามตัวเองไม่ต้องบอกผมก็ได้ นี่ไง ถามแล้วตอบตัวเองไป นี่ไงถามตัวเองอยู่ แล้ว ต ก็ อบเสียงดัง ตอบกับ ใบ ตัวเอง ช อ ม ยู่ พู นี่ไง นะ ว่า ต คิ อ ด บเสี ถึ ยง ง ดังใบชมพูตอบเสียงดังใบชมพู อยากได้ใบสมรส โอ้โหเกิน ว่า เดี๋ยวดาร์กแชทกลุ่มใหญ่นะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะมองกลุ่มนั้นหรือเปล่า ถ้ามันเข้มทำที่อะไรสัตว์เดี๋ยวก็ซัดหน้าแม่ง ก็มาดีสัตว์ ก็ไปดิแต่มันคาดผม เฮ้ยอย่าพาคุณหนูต๊อกอย่าทำร้ายคุณหนูต๊อกไม่นะไอ้เนี่ยร้อนน้ำเปล่า กูร้อนใจกับมึงนี่แหละ ปลาร้อนน้ำเปล่า ต่ออะไรไหม เปล่า ต่ออะไร 20ค่ะ20 ป้าผมขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม โอเค ว่า ครับ ว่า ไปเปลี่ยนหน้าเดี๋ยวนี้ ไม่ เห็น อา ไหมเห็นไหม กูห ต ล่ อ อก จะ รู้สึก ตาย เหมือนกัน ต้อ ใช่ ง ไหม ไม่โอเคต้องรับไม่ได้ต้องไปชนละ31นะ แต่อย่างน้อยกูก็ไม่ใช่ผิว34 โอเคผ่านได้อยู่ ได้ยินไหมไอ้มาร์ตี้ไอ้เหี้ย โอ้โหละกู มึง หน้า พวก 31 ผิว34มึงเป็นคนครอบครัวเดียวกับไอ้หมอไงไอ้เหี้ย พี่ฮานว่าพี่รู้จักเพลวิสกี้ปะ อย่าอู้ครับอย่าอู้ครับฮัลโหล เดี๋ยวอู้ครับ เอ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห แก้มช้ำหมดแล้ว แก้มเปียกไปหมดละโอ้ยแม่งพี่ต่อยตั้งแต่แบบเลือดเต็มอ่ะ ตอนนี้ครึ่งหลอดอ่ะ มึงไม่ดูแลตัวเองวะ ก็พี่ต่อยเนอะ แล้วเขาจับมึงแยกกับแก๊งได้ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย เอ้า ผมจะไปรู้ไหมนี่ ยาก ต้องแกถนัดทำให้คนเขินปะเนี่ย ฮะเดี๋ยวอะไรเป็นอะไรครับเนี่ย ฮะ คืออะไรนะเมื่อกี้ได้ยินไม่ชัดเลย ปากเขินเพื่อนไงเขินเพื่อน เกิดอะไรอ่ะ เขินมันทำได้หมดอ่ะ มันจะเพื่อนจะแฟนจะคน อ๋ออ อะไรเราได้หมดเขินได้ การ หมด มันเป็นไงแบบ ดูหนังยังเขินเลย ยิ้มหน่อยว่า ใช่ยิ้ม ยิ้มแบบไหนแบบนี้ปะเนี่ยอะไรวะน่ะ ไหนอ่ะ เฮ้ยพูดให้มันชัดๆหน่อยดิอย่าพูดไปด้วยเปื้อนรอยยิ้มไปด้วยดิเฮ้ยอะไรแล้วเพลงโดนลิขสิทธิ์ไอ้ต๊อกไอ้เหี้ยปราบเขาให้อะไรครับเนี่ยอะว่า น้ำค้างหรืออะไรมันไม่มีแดดนะ ไม่ฟังครับเสี่ยว มันเมื่อกี้มันกลางวันไงตอนนี้มันกลางคืนจะกลางร่มทำไม น้ำค้างไงก็ถู อ๋ ก อ แล้วไง น้ำค้างโอเค เดี๋ยวปอดบวม งั้นก็ไม่ต้องการให้แม่ไม่อยากปลดบวม
ร้อนป่ะป๊า ว่า เดี๋ยวระวังโดน UV กลางร่มให้ มึงทำงานเถอะไป ผมทำแล้วพวกมันแตกหมดแล้วพิกแอคผมไม่เหลือแล้ว ไปเอากับแมรี่ไง ก็แมรี่บอกไม่เหลือแล้ว ก็เอามาให้แล้วเมื่อกี้นี้ไง โอเคแค่กูต้องทำงานแล้วว่าคนดูแม่เอาพิกแอคมาเดี๋ยวนี้ป้าด่าแล้ว กระเป๋าเลยค่ะ หมดเวลาสีชมพูของคุณละ1575ครับขอบคุณครับท่าโคตรเฮียเลยสันเดี๋ยวเรียกไอ้หมามาดูดิไอ้หมาดูนี่ไอ้หมาดูนี่ หืม ดูนี่ดูท่าโคตรเกลียดอ่ะดูนะเห็นท่ากูเปล่า เนี่ยมันหาเดียวเหรอมันหาเดียวเหรอ ธรรมดาไอ้เหี้ย วันนี้ได้ใช้อ่ะวันนี้ได้ เห็นทูเดินมาเห็นเธอเดินมาไอ้เหี้ยไม่เอาเพลงนี้ยิงมุกนี้ไหมโอ้ยเดี๋ยวเขาหาผมเสี่ยวดิอ่ะขอบคุณดาว50 ดวงจากคุณบรวิทย์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยครับผมแต่เพลงนี้ไม่เอาได้ป่ะไอ้เหี้ยขอร้องล่ะแล้วติ๊กต็อก เชียร์ลมพี่แข็งแรงจังวะ ธรรมดาน้องวัดปะล่ะเดี๋ยวจะวัดให้ดูไหมยืมหน้าวัดเริ่มเลยดียืมหน้าวัดเริ่มเลยดีอะไรกันครับเนี่ยแชทเราเนี่ยนะพวกเราเนี่ยนะชอบเข็นเรือนะบ๊ายบายครับฝันดีนะ บ๊ายบายฟันดีค่ะ เสียงเป็นไรอะบ็อกซิ่งเหรอเราส่งบ็อกซิ่งเหรอ ไม่เปล่าเสียงเปื่อยๆอ่ะ เฉย ฟันดีค่ะ ฝันดีครับฝันดีเฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรจุ๊บแต่ที่เดี๋ยวทำเสียงจุ๊บดิเพื่อนมันก็จุ๊บกันได้นะมันก็จุ๊บเพื่อนประจำอะเร็ว เดี๋ยว เนาะ แก้มช้ำหมดแล้วไม่เอาแล้ว เร็ว ไม่ ขอหนึ่ง ไม่ ขอหนึ่ง ไม่ นะ ไม่ อ่ะถือว่าเป็นอังเปา ไม่ได้เป็นคนจีนเป็นคนจนเว้ย เป็นคนจนไง มันจี๊ดจ๊ะอะไรมันจี๊ดจ๊ะอะไรฮะ ขอ จี๊ดจ๊ะอะไร ขอเร็วขอเสียงหนึ่งงะอย่างเงี้ย ไม่เอา ต๊อก ไม่ ต่อ แมรี่เปล่าอะไร ไปทำงานเลย 20 ไปอย่าวู้ เท่าไหร่นะ 20 แต่อีกแล้วแต่อีกแล้ว จุ่มมั่วจุ่มมั่ว กระเป๋า จุ่มมั่ว 4.1 จุ่มมั่ว เฮีย ไปซ่อมมา ไม่ แล้ว ตี เหร เจ อ อกันพี่ไปละ ไปซ่อมมาแล้วเหรอ ครับ ไม่ต้องนอนแล้วพอดีซินโดเรล่า ต๊อกเร็ว ต๊อกเร็ว แก้วกูจะหมดเดี๋ยวแม่กูตีใช่ป่ะ เร็ว อะไรเดี๋ยวไปแล้วแม่ตีแล้วแม่ ถือว่าขอ อยู่ข้างหลัง นะ แล้วแม่ยืนคุมอยู่ข้างหลังไม่เอาแม่ห่วง ต๊อก แม่บอกอย่าทำอย่างนี้กับใครเข้าใจไหม ขอหนึ่งไม่เคยขออะไรเลยนะฉี่โอ้ยมันเห็นนั่นไหมเห็นมันบินต่อหน้าหนูไหม I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief.